มาสอนการปล่อยไข่ซอมบี้กลายพันธุ์แล้วไอ้พวกอะไรที่มันกลายพันธุ์นะครับแล้วจะมาให้ดูบอลลูนเหาะของผมนะครับนี่มีคิปเปอร์กลายพันธุ์นี่ครับคิปเปอร์กลายพันธุ์อันหน้าตากวนตีนมากนะครับขามันก็ยาว djpeace.com เฮ้ยเชื่อตายไม่มีใครตายแต่ไอ้คิปเปอร์ตายไอ้เหี้ยจะระเบิดใส่กูเฮ้ยจะไปอย่าระเบิดนะบอลลูนกูเละแน่อย่านะนั่นไงพูดไม่ทันเลยคิปเปอร์ไอตัวไม่ดีไอคิปเปอร์เลวเฮ้ยจิ๋วอย่าไอคิปเปอร์เลวมึงนี่แกระเบิดแล้วผมก็จะบอกถึงไอตัวที่มันขี้เก๊ที่สุดในนี้นะครับมันก็คือไอตัวนี้นี่เองไม่เชื่อลองดูนะมันเป็นคู่อริกับไอตัวนี้ครับมี2ตัวขอดูเดี๋ยวมันจะใช้ท่าวิ่งวนอย่างกระดูกแฟนนะครับมันเห็นนะมันเริ่มออกอาการแล้วเดิมหมุนนะครับตอนนี้ตัวนี้โอ้ยยังมาแล้วนี่ต้องปล่อยไปเยอะๆนะครับไปแล้วนี่มันเอาได้แล้วโอ้ยยังมันโอ้โห2 ตัวซ้อนเยอะไอ้นี่ก็เอาแล้วโอ้ยซอมบี้จ่ายนี่อะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะสกายวอล์กเกอร์ไม่ใช่นี่ไอตัวนี้ผมโหลดแอปมาไอตัวนี้เลยได้อย่างโหดนะครับอย่างโหดโดนลาวาไม่เป็นไรนี่ดูการวิ่งมันกวนตีนที่บ่อยเฮ้ยจำได้กิลโลตันนะครับแล้วจะพาไปดูแล้วกันเกตคิปเปอร์ชอบระเบิดใส่แหลกอีกแหลกเจอคิปเปอร์ฆ่าให้ตายเตรียมดาบเผื่อเจอคิปเปอร์ไหนวะเดี๋ยวจะพาไปสำรวจเจอหมู่บ้าน NPC ด้วยที่ผมเข้าไปในรูนั้นมันจะมีเหมือนกับระเบิดอยู่แต่อันนี้มันไม่มีแล้วตัวเรือของนี้แล้วมันพุ่งชนมันเต็มชนเต็มนะครับคิปเปอร์แล้วคิปเปอร์ไม่นะตายซะแกสุดละบอลเลยแกมองกล้องหวานหน้าตาของกล้องที่มันจะหนีอ่ะไม่นะอย่าระเบิดใส่นะอย่านะแต่คิดก็อยากทำมันคือทำอะไรไม่ได้ซอมบี้ขี้ป้ายเหลือ5เลยใครพูดไทยที่ทางฟังเหรออะไรแล้วเดี๋ยวว่าลุงเทพขโมยไก่ไม่มีพูดแล้วอย่ามาพูดกระดูกแกงถามเยอะเลี้ยวแม่เลยเหรอที่หมาหนุกแม่มึงค่ะไม่มีหมีนี่แหละคนที่พูดไม่ว่าคนที่ไม่ได้พูดบอกว่าเดี๋ยวว่าลุงเทพขโมยไก่หนูไม่ได้พูดเลยแค่ถามถามผิดขอโทษครับดีก่อนนะแม่ที่เซอร์เป็นอะไรอีกค้างแหลกเนี่ยมึงจะเอาไว้อย่างนี้เลยนะได้ไม่เดี๋ยวจะให้
ค้างเหยียบค้างแหลกงั้นเราขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันแหลกแล้วไงเสร็จสักทีมึงมาแล้วยังไม่จบแล้วกันพอละมึงอย่าแหลกนะเอ๊ะอะไรวะยังไม่ได้สำรวจนี่วะเอ้ยพีระมิดพีระมิดที่อะไรวะมีชั้นหนังสือด้วยพี่หนพี่มาเด้อสำลับหรือเปล่ามันคืออะไรวะคำลับเหรอ